สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องที่รับชมกันอยู่ทางบ้านกันแล้วกันนะครับผมคืนนี้ทีมงานทำการแสดงอยู่ที่ลานตลาดนัดมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับผมเมื่อสักครู่นะครับก็มีสายฝนโปรยปลอยลงมานิดนึงนะครับผมถ้าว่ากับพ่อเรียนได้เมื่อกี้เพิ่งลงเวทีมาครับเพิ่งสังเกตเพิ่งหัวผู้ขาโน่นหัวเปียกก้อนยอดครับเสียนี่ซุกมาแล้วไอ้ยืนตรงเซ่เจ้าอยู่ใสเจ้าคือว่ามาเมื่อนี่เขาบ้านเห็นเจ้าอยู่ตอนนี้ก็ศิลปินสาวของเรากำลังร้องอยู่บนเวทีนะครับผมนี่ข้างหน้าครับน้องสตางค์สวยจ้าอันใครเรื่องยี่นี่ว่าเป็นคนพวกไก่ครับน้องนัดอันนี้น้องอยู่น้องสลัดอยู่สวัสดีครับเดี๋ยวภาคกันด้วยว่าบรรยากาศที่เวทีจังหน่อยกันแล้วกันครับผมเพราะเป็นกระไซเนาะเพราะว่ายูโดนมาได้ย้ำผู้ขายญาติเป็นวัดฝนมาลินปล่อยลงมาครับผมเปียกฝนเบิร์ดครับแต่วันนี้เราก็พอเล่นได้อยู่นะครับตอนนี้เรายังเหลือเวลาสนุกอีกเยอะอยู่นะครับผมผู้ใดอยู่รอบมาบยางพรผู้ใดอยู่รอบปลวกแดงระยองเด้อนะครับผมอันหนาเท่าไหร่กับเรียกเชิญหน้าเวทีตอนนี้เลยก็ได้ครับผมอันหนาพ่อฮอนพ่อเอาไปนี่ครับลูกมากเลยพี่ของเดี๋ยวพาไปหลอกคุณจะเบิ่งท่าทางแกจะลอยบนโต๊ะขายยังไม่มีหมองอยู่เดี๋ยวรบกวนท่านที่รับชมอยู่นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีคุณพี่ชาวรินนะครับน้องเบนตี้ครับน้องเบนตี้เดี๋ยวไปดูบนเวทีกันครับขอบคุณคุณชาวรินนะครับคือรอชาจ่ามานะโอ้ยเมื่อนี้กินข้าวแซ่บไปเราเป็นคนยองแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้องเด้อกดแชร์คนละ1แชร์ก็แล้วกันครับขอบคุณครับขอบคุณคุณสมาลีนะครับกดแชร์1แชร์
ที่มาปลุกใจมองดาโจที่มาปลุกใจดาโจไม่เสียใจเพราะยังมีไวไฟว่าคงมีสิ่งที่มาแรงอยากจะออกมาแถลงขอเป็นใจที่ใครดูใจยังไม่ใช่อยากจะว่าขออัตโนโซเชียลเป็นที่พึ่งแห่งตนคนที่สามส่งเสียงนะครับขอเสียงคนประหยัดผมนะสู้ไปด้วยกันจ้ะทุกนี้มันเข้าใจสีวันลงที่สีเลยต้องขึ้นสเตตัสต้องมีอะไรมาจากขึ้นมาเพราะว่าทำบุญตามนั้นนะพรุ่งนี้วันพระลูกนี้จะช้าไม่ได้แรงเด็กวันเด็กแนวเดียวจะลืมธรรมะเล่นตัวเดียวทั้งวันไม่เลิกล้าฝากยับยั้งด้วยนะช่วยกันจะออกไปช่วยไอ้จริงทำลายทำดีเอาเพียงสบายใจเพียงสบายใจจะทำไปจะต้องสอนใจเขาไปช่วยคนดาโจที่มาบนแขนช่วยดาโจที่มาบนหลังช่วยคนดาโจคนไม่ถูกใจเพราะต้องมีวันไฟช่วยทุกที่สิ่งที่ช่วยคนดาโจที่มาบนแขนช่วยคนดาโจที่มาบนหลังวันต้องมีวันไฟวันทุกที่สิ่งที่ขอเสียงนะครับผมไม่กลัวครับเสียงหมดยอดจังจังจะเป็นห้องจังเป็นตาหลงมันตาเอาอยู่เอาไว้ในเดือนสองตารักนักคนที่รักที่สเปรย์เป็นก้อนตัวของเธอเป็นความหวังของคนที่น้องไม่ได้ยินกันเจ้าของคนเดิมผู้ปล่อยที่น้องไม่ได้ยินกันจังจังไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทุกไปบุกให้แหกลานไปนำบัตรของเราลายเด็กแต่ห้องมาเพื่อเสน่ห์ดีกว่าสดใสก็ยังมองเมื่อห้องนั้นเจ้าทำตัวสดใสโอ้ละอายจะขอโดยจังเราเศร้าไม่หวังคนรักและก็ใจเงินตรงอยู่แม้แต่ตาทำมันจะละเลิกแต่ไม่ได้เคยไม่เราไม่ตอนก็พอว่าเราไม่กลับมาไปใจไปกับตัวบางที่เราเห็นไม่มันเสียเป็นทางสั่งฟังใจไม่ได้ต้องใจดีต้องเรียนรู้จนต้องโดนกับผมไม่ยอมต้องเห็นชีวิตเป็นแต่ห้องกับพ่อที่ทำเพื่อแต่พ่อสงการจะเป็นคำพ่อเราไม่น้องเราที่ยอมที่สายทุกอย่างเราต้องเป็นที่สร้างสรรค์ทำทุกอย่างเราเป็นเวลาแสดงกระต่ายผู้รักเองมาบอกเป็นปัญหาไปเลยปัญหาเราไม่ได้ของมีปัญหาโอ้ดาวแต่เมื่อเป็นการที่ดาวที่อย่างนี้ได้ส่งมาทักนั่งยิ้มด้วยสิ่งที่มีปัญหาต้องไม่มีความดีก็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 เมื่อไงจะมาให้คนจะตามสั่งต้องไปทำสามารถบอกว่าจังนั้นก็ได้ดีแล้วที่ดีก็แค่ทต้องเป็นผู้สร้างสมไม่ให้ผู้สร้างระบบในร้านแสดงกระดาษที่เราปัญหาบอกเป็นปัญหาไม่เลยปัญหาบอกมีปัญหาต้องเอาแต่โอ้สาวในห้างทางที่ดาวที่ยังไม่แข็งแรง
กันหมดก่อนที่มาดูกันตื่นตั้งตื่นกันอยู่กันดอกยางร้องกันตื่นกันอยู่กันดอกยางคนเดียวคนนั้นสาวคนเดียวมันเราก็ต้องเป็นเราเป็นบางเป็นเราก็ต้องไปตาเชื่อเป็นใจน่าแก่ไม่เสียใจเลยจานโยนแย้งกันเอ่ยบอกว่าสิ่งที่จากรับใจกันใจเรารู้ใจรู้ใจรักกันบ่มีมันแต่ใจรักบ่มีมันก็คือหน้ามาแก้มมันก็แก้มนี้ผู้บ่าวแม่นี่มีคนรักและผู้มาบักบังเอิญโล นี่นะจูหลังเวทีครับผมขอบคุณครับยังจะไอ้ไส้เลยช่วยได้เลยเอาปากโดดแต่ขึ้นว่าเอาไส้ขอมาจับไปจับยังไม่เสียพี่น้องบ้านเรากับคนทุนเยอะแยะน้ำจากพี่น้องคนยังไม่ยากมันก่อนน้ำจากเด้อพี่น้องคุณได้มาต่อมาครับผมกับเรียนเชิญหนาเวทีกันแล้วกันครับตอนนี้ฝนตกครับผมเปียกพยอดมาแล้วฉีดสเปรย์ลงไปเครื่องกวาดครับไม่เป็นผลอะไรเลยนักก็มาเลิกแพ้เป็นเรากับเป็นนี้ต้องเรื่องความจริงเรื่องพวกนี้ไม่มีเรื่องเราทำสักวันเลิกเขาชอบตาเมื่อใจหน้าที่ไปได้ดีนี่เราเกี่ยวคนเป็นคนก็จะหักเราตัวกันโดนที่เราเป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้าปากตลอดไม่ดังเราพบกันพบกันเป็นคนพบกันแต่ทรงหน้าเศร้าจังก็ยังไม่ทะลุพุ่งมันเป็นของเรื่องไปยังห้าคนยาวคนที่คนเป็นตาแต่จ้าเรื่องมากยิ่งจะรู้ว่า ตอนนี้สายฝนก็เริ่มจะหายไปแล้วนะครับผมอากาศดีครับวันนี้พอฮอนเอานะตอนนี้ก็เริ่มใช้แดดขึ้นแล้วครับตอนนี้ฝนเข้าแล้วรอเมียพี่เกิดจอบเลยจอบร้อยเป็นใจคนหมดทันมีเพื่อพนอทุกวันจะแบ่งปันเวลาไปหาสาวไปเธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงใดต้องหมดใจทุกวันเวลาเดือนพันธราไม่ใช่ตัวเรียกหมดตัวให้แกเขาเป็นธรรมดาเรื่อยรักพี่จากไปนานที่รักจากน้องจะเป็นน้องที่ไหนเป็นจะไหนที่ก็ยังพี่จังเป็นจะไหนที่ก็ยังบอกว่าป่าตาบอดโอ๊ยมันก็ท้อมาหน้าบางข้างมันก็เราแต่ก็เจ้าให้มันแค่สองคนทำกับมันถูกจับมาด้วยกันเรายอมเสียสาวให้ไรทั้งเมียรู้ตัวแก่ใจบ้าผิดไปแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแล้วที่บอกแล้วก็ยังทำยาวฝากคนนอนหัวใจโศกเศร้าคิดถึงเจ้าตอนคนเลี้ยงตอนลูกเพื่อเสื้อลูกก็กระโดดจะไม่รักลูกแล้วยังไม่บางทุกเมื่อเราไม่ไปไหนเราบางทุกเมื่อเราไม่ไปไหนเราบางเมื่อเราเกิดคนที่อยากไปไหนเราก็อาจทำให้พี่เศร้าคิดคือว่าเขาต้องมีใจมันตายบันไดถ้าโอกาสมีพี่จะรีบไปทางไหนจากไปก่อนน้องมีชื่นใจ
มาตาที่หัวใจเป็นใจที่เขาเป็นแม่อายเป็นใจที่เขาเป็นแม่ต้องตามต่อรู้นะเพื่อที่ใจขาดเป็นน้องติดกระรอกปีพระสิกาเดินลำบากคิดว่าลาตัวเองสาวจะมีดังความหมายกับคนที่เขาแซ่ต้องตัดพี่น้องนะครับวันนี้เราสุดหลายนะครับพยายามพี่น้องนะครับบ้านเข้าสร้างระย่องนะครับดูมันเย็นต่างเย็นหน้าตั้งที่นะครับได้ขอเสียคนลุกครับเนี่ยหลายเกิดพี่น้องหลายเกิดคนลำบากมาซื้อครับนะครับมีพี่น้องบางห้องพี่น้องชาวอีสานนะครับมาอย่างพี่อย่างน้องนะครับในงานเพลงชาครับนะครับวันพิเศษสำหรับคนอกครับคนถือทีมอยู่ซ้ายไม่ลอยไฟแค่พี่ซ้ำไหนก็เป็นได้แค่ไม่ลอยไฟนี่ล่ะจับมือใครเนี่ยก็จะจับฝังก็ย้อนบาแพ้หลายแต่อาจสิบ่แม่นอายที่พาเจ้าไปหอดฟังอาจสิเป็นเขาผู้ทั่วไอ้อาจสิยอมเป็นคนตายถึงต้องเสียใจน้องได้เพื่อคนที่อายเคยหักน้องสำได้ให้บอกจากใจว่าหักคือเก่าแต่น้องคือคนเก่าคนเก่าต้องยอมจากไปเสียงไม่บอกอ่านทางตาตัวดวงบ่อาจไม่คล้ำใจหลีกให้ขึ้นบนใหญ่คือเขาหัวสิบ่ดูบ่รักเจ้าไว้ไอ้ตัวใจข้างเมืองยากตามตาฟังสิ่งที่ไอ้เสียยกย่องสำได้เป็นแค่ไม่อ่อยฟ้ากับพ่อได้เป็นต่อรอให้หาคนเจ้าสองคำให้น้องไปนี่สูงที่ใต้เป็นผู้สำนักก็สิโอเขาคนคนส่งคนที่อายหักให้น้องโชคดีกับเขาจากใจเพื่อนที่เขาต้องมาอ่อนบาแค่จับมาไม่ยอมเลยใจทางความเลือกยากที่น้ำตาฟังก็เป็นยังไงเสียรักน้องยอมเป็นผู้แพ้ถึงสิเกิดไปสูงกระสานเจ็บขนองนางเป็นยังไงสิเหตุอะไรยอมเป็นผู้แพ้ถึงสิถือไฟสูงตาเจ็บขนองนางเป็นยัง
ไอ้สิเหตุอะไรเจ็บปวดมองหน้าสุดท้ายไอ้ต้องเห็นก็ต้องดึงไม่ได้เนี่ยก็ต้องดึงครับชุดดำสไตล์แดงไอ้ไส้คนแดงนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มจากที่เราลงไปเดินนำผู้สาวที่คุณดาวคนตาแดงสิ้นแสงไม่ต้องทำแหน่งโตมาเองต้องเดินโลกมันคนที่วันนี้เดินตามตัวเองเดียวกับเราเป็นแบบนี้บอกว่ามีทางช้าไกลแต่ที่ต้องเดินที่ไม่ไปเป็นแต่ตาสติลูกทุกวันโบราณสีน้ำต่อเป็นพลังได้มองจะใส่ห้างบนเข้าไปจะเขาทำไปจนเลยน้ำตาจนแย่มาดังเป็นก็ออกเพียงเดียวเพียงต้องจะได้จอดก็เพียงหน้าบ้านก็พยายามเดินเต้นลาเต้นมาเซลมาเวทีเอิ้นไปน้ำร้อนดีว่าอยากต้องเต้นดูไม่รู้คำรู้ไม่มีคำหอมแต่หัวใจมันร้อนร้อนไม่รู้จะทำอะไรต้องแข่งกันในเราแอบมาหัวเขาจะพิสูจน์ใจบอกว่าเขาทำชีวิตหอยลายไอ้จึงเข้าใจความเป็นมาคนดีที่สองดวงที่เขาสตาร์ที่สองดวงที่เขาสตาร์ที่เป็นสิ่งที่เป็นยังตั้งแต่เริ่มไอ้อยากคนละหาวันทั่ววันมีคนรักเสียงมายังน้ำแดงหัวใจเจ้าแดงเขาเป็นคนเติมอย่าสิข้าวเรือนเข้าสู่ชีวิตนาผิดชาผู้สาวผู้ดำมานั่งฟังลำกับบายาบุญมานั่งฟังลำกับบายาบุญมีอย่างบุญอยู่ในใจให้บอกพี่มีอย่างบุญอยู่ในใจให้บอกพี่สาวเป็นฟ้าแดงเศร้าคิดเรื่องว่าจะใส่ตัวหากมานอนฟังเพลงอยู่เตือนสายมาใส่ในหัวใจเราอาบังขอผู้สาวหนามาต้องมีความเป็นคนที่รอรับด้วยครับสาวใส่ยิ้มให้ขอเสียงสาวใส่ยิ้มแน่จะดีมาเห็นตอนสิ้นปีออกมาเป็นดอกสวนบนกับสวนทุกคนสลับกันมาโดนมานาสวนแต่ได้น้องกางเกงปิดจนเต็มคอไอ้แต่มองมันต้องหวานใจหอดยังได้น้องลาขอให้เธอหาที่ซื้อไม้ใส่ใส่แล้วอายจะวัดขนาดสิบกันสิบเซนสาวใจเวลาจะอยู่มุมไหนให้เราหัวใจของเราเสื่อมตาเป็นเสียงดังเป็นทุกวันใจเธอน้ำเป็นข้อยังตาเธอใส่สักทีหน่อยให้เราบอกขออยู่ที่เราHãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
เราเสียงนั่งข้างไหนแต่ก็อยากดูเราก็
เดี๋ยววันนี้ดูแค่นี้ก่อนนะครับตอนนี้รู้สึกว่าสัญญาณจะขาดไปซะเหลือเกินนะครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผมเอาดงกันทุกคนภาพเอาดงกันจะใส่แล้วผมเดี๋ยววันหลังเราค่อยมารับชมกันใหม่นะครับผมวันนี้นะครับสัญญาณเน็ตผู้ขาเรื่องสะดุดแล้วเดี๋ยววันหลังนะครับผมเดี๋ยวแค่ภาพสดให้ดูใหม่นะครับผมวันนี้นะครับต้องไปดอกห้องเขานอนเพียงแค่นี้กันแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ